พอมีคอร์ดหน้าบ้านแล้วมันแบบว่าร่มรื่นเลยเนอะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการใช้สเปซได้ดีมากๆทางที่จริงบ้านหลังนี้ก็คือไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะใช่ครับวันนี้ก็มาที่บ้านสุขอรุณนะครับก็ชายกับแอนออกแบบจากชานสตูดิโอคราวที่แล้วก็คือไปที่บ้านบ่อปลานาตันใช่ครับต่างจังหวัดคราวนี้เรามาในกรุงเทพนะครับทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ยพี่มีคุยกับชายกับแอนก่อนหน้านี้แล้วว่ามันจะเป็นบ้านที่อยู่ด้วยกัน3หลังเลยนะก็คือเป็นพี่น้องกันแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมันปลูกเรียงต่อกันเลยแล้วก็พอเราเข้ามาภายในเนี่ยไม่มีแบบรั้วกั้นด้วยตอนนั้นอาจจะอยากให้เชื่อมโยงกันอะไรแบบนี้อยากให้เล่าแบ็คกราวด์นิดนึงครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงครับบ้านหลังนี้ครับก็คือทางคุณพ่อคุณแม่เนาะของเจ้าของบ้านก็คือเขาซื้อที่ดินไว้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแล้วก็แบ่งเป็น3แปลงให้ลูกๆ3คนที่บ้านหลังนี้เป็นหลังตรงกลางระหว่างพี่สาว2คนครับที่ขนาบข้างแล้วก็เดิมเนี่ยพี่สาวมาปลูกก่อนอยู่แล้วครับแล้วก็หลังนี้ก็มาปลูกหลังสุดท้ายแต่ว่ามีความต้องการที่จะอยู่แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ที่หลังนี้ด้วยครับก็คือหมายถึงว่าถูกวางไว้ว่าเป็นหลังที่เหมือนเป็นศูนย์กลางของบ้านใช่ครับของครอบครัวเลยด้วยใช่ครับจริงๆตรงเนี้ยค่อนข้างอยู่ใกล้กับถนนใหญ่ถนนเส้นใหญ่ของกรุงเทพแล้วก็จะมีศูนย์สรรพสินค้าเลยครับอยู่ใกล้ๆใช่ครับก็จะมีความพลุกพล่านนิดนึงครับแต่ว่ามันก็หลบเข้ามาในซอยเล็กนิดนึงอะไรครับก็คือเราต้องการสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับเจ้าของเหมือนกันนะใช่ครับอันนี้เป็นโจทย์หนึ่งที่ทางเจ้าของบอกกับเราใช่ครับทีนี้พอเรามาสร้างทีหลัง2หลังเขาสร้างไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยตอนที่เรามาสร้างเราเริ่มด้วยโจทย์หรือแนวคิดในการออกแบบยังไงมี requirement ยังไงจากเจ้าของบ้างทางเจ้าของเนี่ยเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมากับทางผมกับแอนเนาะแล้วก็คือมีความเข้าใจเรื่องดีไซน์สนใจเรื่องปลูกต้นไม้เรื่องความสวยงามมีสุนทรียะอย่างเงี้ยครับเขาก็มีโจทย์มาให้เรื่องการอยู่ในภาพรวมเนี่ยคือต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางของครอบครัวอย่างที่บอกแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นล่างแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นบนมีห้องนอน1ห้องแล้วก็มีห้องทำงานเล็กๆ1ห้องที่เพื่อนมาทำงานด้วยได้อะไรเงี้ยอันนี้คือโจทย์ตอนแรกแล้วก็ด้วยความที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเวลาทำงานมันก็เลยเหมือนกับว่ามีการโยนไอเดียมีไอเดียจากเขาอินพุตที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็คุยกันมาเรื่อยๆด้วยระยะเวลาด้วยความเปลี่ยนแปลงของชีวิตครับก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่แต่งงานจนแต่งงานมีลูกเนี่ยครับก็เลยทำให้วิถีชีวิตค่อยๆเปลี่ยนปรับไปเรื่อยๆคือหมายถึงว่าโปรแกรมหรือฟังก์ชันตอนแรกเนี่ยวางไว้แบบนึงแต่พอผ่านเวลาในการก่อสร้างอะไรมันนานก็มีการปรับเปลี่ยนตามเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่ครับถ้าเป็นเฉพาะของหลังนี้เองครับประมาณ70ตารางวาซึ่งถ้าเทียบกับบ้านจัดสรรก็คือใหญ่กว่าบ้านจัดสรรทั่วไปนิดนึงอย่างเงี้ยครับก็เลยมีประเด็นเรื่องที่เราต้องคิดเรื่องการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าแล้วก็การทำให้ต้นไม้หรือว่าสวนที่เขาชอบมันสอดแทรกกับตัวบ้านอยู่ด้วยกันได้ยังไงอย่างเงี้ยครับจริงๆอย่างทุกวันนี้คนเริ่มสร้างบ้านเนี่ยมันก็อาจจะมีสักถ้า100ตารางวาก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่พอจะทำอะไรได้มากมายหน่อยนะมีสวนเสริมอะไรแบบนี้แต่นี้70ตารางวาเราเห็นก่อนเลยว่าเนี่ยมันมีสวนหน้าบ้านแล้วแต่เดี๋ยวจะเห็นว่ามันมีมุมอื่นๆที่พยายามจะสอดแทรกสีเขียวเข้าไปด้วยนะครับโอเคทีนี้อยากให้พูดถึงเรื่องของแนวคิดในการดีไซน์บ้างโอเคพอเราได้โจทย์ต่างๆแล้วเนี่ยเราแปลงมาเป็นงานออกแบบยังไงเดี๋ยวเมื่อกี้เราสรุปโจทย์คร่าวๆให้ฟังอีกทีโจทย์ใหญ่ๆที่เราตั้งบ้านเนี่ยว่าเราอยากให้เป็นพื้นที่แบบไหนอะค่ะก็จะมีอยู่3ข้อใหญ่ๆก็คือข้อแรกก็คือเป็นบ้านในเมืองที่เราสามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้นะคะแล้วก็ในพื้นที่ที่จำกัดอย่างที่คุณชายเล่านะคะแล้วก็เรื่องต่อมาคือเราอยากให้มันเป็นพื้นที่ที่เราส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเราอยากจะตอบสนองความสุนทรียะของเจ้าของบ้านที่เป็นดีไซเนอร์แล้วก็แปลงมาเป็นงานดีไซน์อันนี้พื้นที่ใช้สอยชั้นล่างก็คือจะเป็นส่วนนอนของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาอีใช่ไหมคะมีส่วนเซอร์วิสแล้วก็มี living area พื้นที่ใช้งานชั้น1เราก็คือวางเป็นฐานใหญ่ๆเลยเพราะมันแผ่เต็มที่เลยตรงนี้ค่ะแล้วก็เป็นชั้น2เนี่ยก็คือเป็นที่ส่วนตัวของเจ้าของบ้านละก็เป็นที่ของครอบครัวแล้วก็มีส่วนทำงาน
อันนี้แมสเราก็คือพยายามทำให้สเกลมันเล็กๆดูเป็นมิตรอะค่ะเจ้าของก็คือชอบความเรียบง่ายชอบเรียบๆแต่ว่ามีดีเทลเราก็เลยทำเป็นจั่วเรียบที่ไม่ได้มีชายคายื่นยาวอะค่ะสองหลังเชื่อมกันแล้วก็เวลาเราทำช่องเปิดอะคือเราใช้วิธีเราควานช่องเปิดเข้าไปข้างในแทนที่เราจะเอามาชิดริมแล้วก็มีชายคายื่นออกมาเพราะว่าพื้นที่จำกัดด้วยแล้วก็อยากให้แมสมันดูเรียบด้วยแล้วก็เรื่องแมททีเรียลเนี่ยด้วยความที่แมสมันเรียบอะเราก็เลยใช้ตัวเหมือนอิฐอะค่ะมาทำให้มันดูมีดีเทลแล้วก็ดูมีความนุ่มนวลมากขึ้นอย่างอิฐอันนี้ที่เห็นนี่คือมันเป็นแค่เหมือนกลุ่มข้างหน้าใช่ไหมครับไม่ได้เป็นการแบบก่อก็คือเหมือนกับว่าเราฉาบไปก่อนแล้วเราก็มีอิฐที่เป็นเหมือนกระเบื้องผนังใช่ครับที่เหมือนดินเผาอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็ค่อยมาแล้วก็ทาสีทีนี้ว่าเราดูฟอร์มโดยรวมภายนอกเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆนอร์ดิกเหมือนกันนะก็คือเป็นจั่วที่ไม่มีส่วนชายคายื่นถ้าเกิดว่าถามแทนในเชิงเรื่องของการจัดการความร้อนหรืออาจจะฝนที่สาดเข้ามาตรงนี้มันมีการจัดการหรือป้องกันไว้ยังไงนะครับถ้าสังเกตดีๆคือมันจะมีเป็น2เลเยอร์อะค่ะมีเลเยอร์ระแนงอยู่ข้างนอกแล้วก็ตัวช่องเปิดอะเราเซตเข้าไปข้างในใช้ความลึกระดับพอสมควรเลยเพื่อกันแดดกันฝนไม่ให้มีฝนสาดอันนี้คือแทนที่การที่เรามีชายคาแล้วก็ในส่วนของระแนงนี่จริงๆก็เข้าใจว่ามันเปิดได้เหมือนกันใช่ไหมฮะใช่ค่ะก็คือระแนงเนี่ยมันเกิดจากการที่ห้องฝั่งเนี่ยเราเฟซทิศตะวันตกพอแดดคล้อยต่ำเนี่ยมันไอตัวระยะที่เราเซตเข้าไปมันจะไม่พอละแล้วก็ใช้ระแนงเข้ามาเป็นตัวช่วยกรองแสงแล้วก็มีการคำนวณว่าถ้าบิดเท่านี้เวลาแสงเวลาเนี้ยมันก็จะช่วยกันแดดได้แล้วก็เวลาที่เราต้องการความโล่งเราก็เปิดระแนงสุดได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นในโหมดปกติทั่วไปที่ปิดอยู่อันนี้ก็จะช่วยเรื่องความเป็นส่วนตัวได้ด้วยเนาะใช่ครับก็ช่วยเรื่อง privacy ให้กับพื้นที่ภายในครับค่ะโอเคฮะอันนี้เราก็ได้เห็นในส่วนของ exterior ไปแล้วนะครับเดี๋ยวชวนแอนกับชายมานั่งคุยเราจะเริ่มเข้ามาพูดถึงฟังก์ชันภายในตัวบ้านนะครับแต่เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ส่วนด้านหน้าเลยดีกว่าจริงๆต้องเล่าตั้งแต่แนวรั้วเลยเนาะคือเขาอยากได้ privacy เลยว่ามันก็อาจจะดูเป็นรั้วทึบหน่อยแล้วก็อาจจะสูงเราก็เลยเหมือนว่าแก้ด้วยวิธีการที่ใช้ผนังที่มี texture ให้มันดูมีดีเทลมีความละเอียดนะครับแล้วก็มีไม้เลื้อยที่ปลูกเพื่อให้มันห้อยปกคลุมไปทั้งแนวของตัวผนังทึบนั้นเลยครับอันนี้นี่คือต้นเหลืองชัชวาลป่ะครับใช่ครับใช่ค่ะต้นเนี้ยเจ้าของบ้านเป็นคนเลือกพอปลูกไปเนี่ยคือมันทำให้ข้างหน้าเนี่ยดูเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำก็ดูแบบทำให้ซีนเวลาเข้าบ้านกับในซอยเนี่ยดูเขียวเลยครับก็จากตัวรั้วครับก็จะมีประตูทางเข้าที่คนเข้าเนาะแล้วก็ที่จอดรถก็ตัวประตูทางเข้าเนี่ยเขาจะเป็นประตูไม้เปิดเข้ามาเราก็จะเจอกับบ่อน้ำแล้วก็สวนที่เป็นเหมือนโอเอซิสของบ้านไปเลยครับก็ตรงสวนนี้ก็จะเบลนกับทางเข้าคือด้วยลักษณะของพื้นที่มีเคิร์ฟโค้งไปมาแล้วก็มีต้นไม้แทรกขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากให้ตัวสวนกับทางเข้าเนี่ยเหมือนเป็นพื้นที่ต้อนรับไปด้วยเลยพื้นที่ทางเข้าด้านหน้าเนี่ยชายมีบอกแล้วว่าจะทำเป็นสโลปขึ้นไปเนาะอันนี้คือส่วนหนึ่งก็คือที่เราคุยกันว่ามีเรื่องของรถเข็นผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้ด้วยในอนาคตใช่ไหมครับก็คือตั้งใจเผื่อไว้ว่ารถเข็นเนี่ยสามารถมีสโลปคือรับมาตั้งแต่ตัวส่วนที่จอดรถแล้วก็ตรงส่วนทางเข้าเนี่ยก็จะมีสโลปด้วยครับถัดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นประตูทางเข้าประตูตัวบ้านจริงๆนะด้วยความที่เจ้าของเนี่ยมีภรรยาเป็นชาวเกาหลีแล้วก็เขาก็คิดภาพว่าอยากให้มันมีการดีไซน์บางอย่างที่รีเลทกับความเป็นเกาหลีเนาะเราก็เลยเลือกตัวรูปปักกระจกเนี่ยครับให้เป็นลวดลายแบบนี้นะครับก็พอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนกับโถงทางเข้าของบ้านซึ่งรวมเอาโถงบันไดไปด้วยพื้นที่ที่จำกัดตัวบันไดที่ขึ้นไปเนี่ยครับก็จะเป็นบันไดลูกนอนไม้แล้วก็ไม่มีลูกตั้งเป็นเหมือนกับลอยออกมาจากผนังเพราะว่าเราอยากได้ความโล่งไม่อยากให้มันเป็นส่วนที่ทึบเนาะแต่ว่าด้วยว่ามันยื่นออกมาเนี่ยอาจจะมีเป็นห่วงเรื่องอันตรายคนเดินชนไหมครับเขาก็เหมือนเราก็คุยกับทางเจ้าของบ้านว่าเราดีไซน์ให้พื้นเนี่ยเป็นพื้นโรยกรวดมีส่วนที่แบ่งสเปซไม่ให้คนรู้สึกว่าจะเดินเข้าไปใต้นั้นได้
ครับก็ในโถงทางเข้าเนี่ยครับทางซ้ายมือก็จะเป็นประตูที่ซ่อนห้องเก็บรองเท้าแล้วก็สามารถนั่งใส่รองเท้าในนั้นได้ก่อนที่ออกจากบ้านแล้วก็จะมีกระจกเงาที่เอาไว้ส่องเพื่อเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านซึ่งกระจกเงาเนี่ยครับคือถ้าเรามองย้อนกลับจากเวลาเดินออกครับตัวกระจกเงานี้จะสะท้อนสวนกับบ่อปลาให้รู้สึกถึงความเขียวเนี่ยมันเข้ามาในพื้นที่ได้ด้วยครับเป็นการขโมยมันเข้าไปอยู่ในบ้านนะครับแล้วถัดมาเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นทางแยกที่ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอนกับห้องน้ำของผู้สูงอายุคือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พอทางขวามือถัดมาเนี่ยครับก็จะไปส่วนพื้นที่ living ที่เป็นส่วนกลางเข้ามาครับก็คือพอเดี๋ยวขวามาก็จะมาเจอมุมนี้แหละที่เรานั่งอยู่นะใช่ครับทีนี้ถ้าเกิดให้ลงดีเทลเรื่องของสวนตรงนี้นิดนึงครับว่าถูกคิดมายังไงบ้างต้นไม้ที่เลือกมาเอาต้นหลักๆก็ได้อะไรเงี้ยก็มีต้นหลักของคอร์ดเนี่ยค่ะต้นใหญ่เนี่ยเป็นต้นสาระเจ้าของบ้านเขาเพาะเองจากต้นเล็กๆเลยแล้วเขาก็มาปลูกไว้ตรงนี้เขาชอบปลูกต้นไม้เขาจะรู้จักพันธุ์ไม้เยอะเลยอันนี้เขาก็เลือกอยากให้ได้สวนเป็นแบบสไตล์แบบเหมือนธรรมชาติค่ะแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยด้วยความที่คอร์ดมันไม่ใหญ่มากเราก็เลยคิดว่ามันมีบ่อน้ำมันจะเพิ่มคุณภาพของคอร์ดให้มันดูเต็มมากกว่าที่จะเป็นพื้นใหญ่แล้วจริงๆอันนี้คือมันเป็นน้ำตกคือเปิดน้ำตกได้ด้วยใช่ไหมใช่ค่ะอันนี้เราปิดไว้เรื่องของเสียงนะครับค่ะแต่ส่วนตัวแล้วพี่รู้สึกว่าเป็นมุมหนึ่งที่มันว้าวนะอย่างเมื่อกี้ตอนที่พี่มาตอนเช้าพอเปิดเข้ามาเรารู้สึกจริงว่าเฮ้ยมันกระทำกับเราได้ดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างจากบ้านอื่นๆนิดนึงตรงที่ว่าบ้านอื่นเนี่ยเวลามันเป็นคอร์ดกลางบ้านเนี่ยมันอาจจะอยู่ในระยะที่เราต้องเข้ามาก่อนแล้วเราก็เห็นมันอยู่ตรงกลางอะไรแบบนี้แต่อันนี้รู้สึกว่าเข้ามาปุ๊บมันเจอเลยอ่ะมันประชิดเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราสัมผัสมันได้เลยแล้วก็ตำแหน่งของมันด้วยมั้งที่พออยู่หน้าบ้านเลยอ่ะมันก็ให้อารมณ์นึงเลยครับถ้าเกิดว่าเรามองว่าเจ้าของกลับมาบ้านหรือจะออกจากบ้านไปเนี่ยก็จะมีส่วนนี้ที่คอยแบบมีสุนทรียะอย่างที่บอกไปใช่ค่ะคราวนี้เดี๋ยวเราขออธิบายเรื่องการจัดการพื้นที่ของส่วนหลักอันนี้ค่ะคือชั้นล่างเนี่ยมันจะมีส่วน private ไปอยู่เราย้ายไปโซนนู้นใช่ไหมคะตรงเนี้ยมันเป็น living area เราทำเป็นตัว L ล้อมคอร์ดตรงกลางของพื้นที่ใช้งานแล้วก็ด้านหลังของ living area เนี่ยค่ะเราทำเป็นผนังทึบเหมือนเป็นแบบสร้างกรอบสร้างการรับรู้ขอบเขตพื้นที่ตรงเนี้ยไว้ข้างหลังส่วนกำแพงที่ขั้นระหว่างพื้นที่ใช้สอยข้างในกับข้างนอกเนี่ยเราสลายขอบเขตด้วยการทำเป็นกระจกบานเลื่อนเข้ามุมคือเวลาเราอยู่ข้างในเนี่ยมันก็ทะลุเห็นถึงกันแต่ว่าถ้าเราเปิดสุดอย่างเงี้ยค่ะก็คือพื้นที่ภายในกับภายนอกอ่ะมันเชื่อมโยงเป็นพื้นที่หนึ่งเดียวกันเลยก็ในกับนอกมันก็คือเบลนด์เข้าหากันมากๆเลยแล้วก็การรับรู้ขอบเขตที่อ่ะเราจะรับรู้ได้ถึงตั้งแต่กำแพงหน้าสุดไปจนถึงหลังสุดเลยคือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่พื้นที่เดียวครับจากพื้นที่ขอตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มมาลงดีเทลส่วนต่างๆกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากส่วนของครัวหรือ pantry ตรงนี้ก่อนครับค่ะตอนนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับก็มาดูมุมแรกก่อนก็คือเป็นมุม pantry ครับเป็น pantry ค่อนข้างใหญ่หน่อยด้วยความต้องการของเจ้าของบ้านนะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางของครอบครัวใหญ่ครับเขาจะใช้ครัวไทยจากบ้านพี่สาวอยู่แล้วครับแล้วตรงนี้มันก็เลยเหมือนเป็นพื้นที่แฮงเอาท์เป็นที่ชงกาแฟเครื่องดื่มหรือว่าแบบคุกกิ้งเล็กๆเบาๆอย่างเงี้ยครับสเปซนี้ก็เลยค่อนข้างใหญ่หน่อยแล้วก็จะมีพื้นที่ที่ extend ออกไปได้ที่ข้างหลังบ้านถ้าเราเปิดบานเลื่อนเนี่ยครับก็จะมีพ็อกเก็ตเล็กๆที่มีมานั่งขนาดเล็กๆแต่ว่ายาวตลอดแนวนะครับก็สามารถออกไปนั่งเล่นได้แล้วก็มีปลูกต้นไม้มีต้นไม้แทรกขึ้นมาจากรั้วนิดหน่อยครับเวลาที่สมมติว่าทำครัวอยู่บริเวณนี้เนี่ยเราเปิดหน้าต่างสองฝั่งเลยเนี่ยอากาศก็ถ่ายเทเลยใช่ครับก็จะเหมือนโล่งต่อเนื่องตั้งแต่ทางหน้าบ้านแล้วถึงหลังบ้านนะครับครับ
ตอนนี้เราก็เดินมาส่วน dining แล้วก็ living แล้วนะครับเดี๋ยวให้แอนกับชายเล่าให้นิดนึงว่าวิธีการเลือกวางตำแหน่งของแต่ละมุมเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างฮะตรงนี้ก็เป็น living area หลักของบ้านเราให้ตรงส่วนนั่งเล่นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดคือได้ take view 2 ฝั่งคือเวลาเปิดหน้าต่างก็เปิดทะลุได้เลยส่วนตรงเนี้ยที่ทานข้าวเนี่ยก็คือจะเป็นที่รวมตัวของทุกคนในครอบครัวก็คือมัน circulation จะหลักจากบ้านพี่สาวก็จะมาจากนี้ทางสวนเนี่ยค่ะเราก็มาตรงมาที่ส่วนนี้เลยครับอันนี้คือเป็นประตูที่เปิดออกได้เลยนะค่ะใช่ค่ะครับแสดงว่าตรงนี้มันก็จะถูกคิดมาเพื่อให้ช่องเปิดฝั่งนี้เนี่ยมันค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่หน่อยนะเพื่อเปิดมุมมองแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างน้อยทางสายตาก็ยังดีใช่ค่ะส่วนตรงเนี้ยส่วนทึบเนี่ยคือจริงๆเราซ่อนห้องเก็บของเอาไว้ด้วยแล้วมันก็เป็นที่พักของพวกบานเลื่อนเวลาเลื่อนสุดเนี่ยก็จะไปกองซ่อนตรงนี้เราก็ใช้ผนังกรุให้มี texture จะได้ดูไม่ทึบมากเกินไปค่ะทีนี้มาเรื่องของอินทีเรียบ้างครับอยากรู้ว่าอันนี้คือทางแอนกับชายดีไซน์เองหรือว่าเจ้าของเป็นคนออกแบบครับmood and tone โดยรวมนี่ก็คือมาจากเจ้าของบ้านเป็นหลักค่ะก็คือชอบแบบสีขาวๆผสมกับไม้ให้ดูอบอุ่นอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นดีไซเนอร์เขาก็จะมีเลือกเฟอร์นิเจอร์หลากหลายเนี่ยมาวางทุกอ็อบเจกต์ก็คือเขาก็จะเลือกมาอย่างพิถีพิถันแล้วมีของหลายๆยุคมาผสมกันอย่างเฟอร์นิเจอร์นี่มันก็มีทั้งฟีลแบบสแกนแล้วก็มีทั้งฟีลที่เป็นไม้แบบเก่าๆไทยๆหน่อยอะไรแบบนี้เนาะก็คือผสมผสานกันมีแบบฟีลแบบมิดเซนสีแดงอะไรแบบนี้ด้วยใช่ครับค่ะแล้วก็ไอความย้อนยุคเนี่ยมันก็คือมาถึงพื้นที่เขาเลือกเป็นพื้นหินขัดด้วยค่ะโอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันต่อฮะครับค่ะก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับก็ห้องแรกที่เราเจอเนี่ยมันจะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าเลยแล้วก็เป็นห้องที่ฝ้าเพดานสูงทีเดียวเดี๋ยวให้พูดนิดนึงว่าห้องนี้เป็นฟังก์ชันอะไรครับขึ้นมาตอนแรกนะครับเราจะเห็นว่าระดับของห้องนี้ครับถ้าเทียบกับชั้น2ปกติจะเตี้ยลงกว่าชั้น2ปกตินิดนึงเพราะว่าด้วยไฟล์ของบันไดที่เราอยากได้ไม่สูงมากแล้วก็ด้านล่างของส่วนห้องนี้เป็นที่จอดรถก็เลยทำให้พื้นห้องเนี่ยเตี้ยลงไปหน่อยนึงเราก็เลยจะได้ฝ้าเพดานที่สูงขึ้นแล้วก็ตัวฝ้าเพดานเองครับก็จะเป็นสโลปตามหน้าจั่วครับก็ยิ่งทำให้สเปซตรงนี้ดูสูงโปร่งโล่งนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของห้องนี้ครับโดยทีแรกเนี่ยที่ถูกคิดเนี่ยถูกเตรียมไว้สำหรับการเป็นห้องทำงานคล้ายๆเป็นสตูดิโอเล็กๆที่ทำงานได้สัก 5-6 คนครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนื่องจากทางเจ้าของยังไม่ได้ใช้งานฟังก์ชันนี้ก็เลยปรับเป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์เวลาที่มาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะให้ลูกเป็นพื้นที่เล่นของลูกแล้วก็มีงานสะสมพวกโปสเตอร์ศิลปะหรืออะไรเงี้ยครับก็จะเอามาดิสเพลย์ไว้ครับอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นห้องทำงานหรือเป็นสตูดิโอเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็นออฟฟิศที่มีคนนอกพนักงานเข้ามาด้วยเลยใช่ครับตอนแรกวางแผนไว้อย่างนั้นเราก็จะเห็นว่าจริงๆมันก็ make sense เหมือนกันกับการที่ชายแอนดีไซน์ข้างล่างให้เป็นโถงที่พอเข้าประตูมาปุ๊บเขาเดินตรงขึ้นมาได้เลยใช่ครับแล้วก็จะมีประตูที่ปิดกั้นส่วนที่เราใช้งานโซนลิฟวิ่งตรงนั้นด้วยนะใช่ครับคือพนักงานก็ไม่ต้องเข้าไปปะปนกับคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะแยกโซนได้เลยครับด้วยเป็นออฟฟิศที่แรกเนี่ยมันก็เลยจะมีพื้นที่ทึบส่วนที่ตั้งใจจะทำเป็นเหมือนแบบชั้นหนังสือตู้เก็บเอกสารหรืออะไรเงี้ยครับเราก็เลยดีไซน์ช่องเปิดด้านหน้าเนี่ยเยอะหน่อยแต่ว่าส่วนด้านข้างตรงนี้ครับที่ชิดกับบ้านพี่สาวก็ต้องสร้าง private ให้กับพี่สาวด้วยไม่รู้สึกว่าโซนออฟฟิศนี้จะมารบกวนบ้านก็เลยมีช่องเปิดที่เป็นเหมือนว่าช่องเปิดที่มันอยู่ที่พื้นเตี้ยๆนะครับแล้วก็จะมีสกายไลท์เล็กๆอยู่ข้างบนของช่องเนี้ยครับอย่างในส่วนของ lighting เองนี่ก็เป็นเหมือน track อย่างนี้นะฮะครับแล้วก็เป็นโครงโดยรอบโครงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยครับก็ด้วยสเปซที่สูงครับก็เลยต้องเหมือนกับดีไซน์เป็นโคมห้อยลงมาแต่ว่าเราก็อยากได้ความสว่างที่มันจะเหมาะกับ
โต๊ะทำงานแต่ละโต๊ะตอนแรกที่เราตั้งใจก็เลยเลือกเป็นแท็กไลท์ที่ปรับระยะหรือการส่องสว่างได้เนี่ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พอพี่เห็นแล้วพี่เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นกับที่เรามีการอธิบายตั้งแต่ชั้นหนึ่งก็คือเรื่องของตัวระแนงก็จะเห็นว่ามีการเซตระยะมาใช่ครับแล้วก็ไอ้ตรงส่วนสเปซว่างๆที่เรามีการเซตระยะไว้อะก็คือเหมือนเห็นว่ามันมีการแพลนไว้ว่าสามารถจะปลูกต้นไม้ต่างๆได้ด้วยใช่ไหมใช่ครับคือตั้งใจไว้ว่าด้วยเจ้าของเนี่ยชอบปลูกต้นไม้มากอย่างที่ว่าส่วนไหนที่สามารถแทรกพื้นที่ทำเป็นกระถางมาตั้งหรืออะไรเงี้ยครับก็อยากได้จุดพวกนี้เตรียมไว้ให้แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่อยู่บริเวณเนี่ยโถงบันไดเลยครับตรงนี้มันเป็นพื้นที่อะไรครับจริงๆก็เหมือนเป็นระเบียงเล็กๆครับก็นึกภาพว่าสำหรับถ้ามีคนมาออฟทำงานเนาะกลางวันก็อาจจะอยากได้ความแบบoutdoor ได้ก็มีพ็อกเก็ตเล็กๆครับให้สามารถอาจจะออกไปหย่อนใจหรือว่าคุยโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยครับก็เป็นระเบียงเล็กๆส่วนหนึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปดูชั้น2กันต่อนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนสเต็ปขึ้นไปอย่างที่ชายบอกแล้วก็จะเป็นระดับของชั้น2อีกระดับหนึ่งครับอันนี้มันก็จะมีสเต็ปขึ้นมานะครับเปลี่ยนระดับสักประมาณ80เซนนะครับมาที่ชั้นห้องนอนเนาะก็ส่วนหนึ่งก็แบ่ง privacy ได้ด้วยสำหรับถ้าเป็นออฟฟิศครับแล้วก็ราวกันตกจริงๆเราด้วยความที่พื้นที่ไม่ได้ใหญ่กว้างมากครับถ้าคุยกับทางเจ้าของแล้วว่าอยากให้มันโล่งๆเขาก็เลยมีไอเดียว่างั้นเราทำเป็นเหล็กแบนๆโล่งๆแค่โครงตั้งอย่างเดียวดีไหมครับซึ่งพอปัจจุบันมีลูกเนี่ยก็เริ่มมาคิดว่าจะต้องโปรเทคมันยังไงบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็จากสเปซเนี่ยครับพอเดินขึ้นมามันก็จะมีประตูที่อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนนี่นะครับอีกทางฝั่งด้านนี้ครับก็จะเป็นทางออกไปที่ดาดฟ้าแล้วก็จะมีห้องทำงานอีก1ห้องครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูห้องนอนก่อนนะได้ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องนอนแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีความกว้างขวางแล้วก็สเปซภายในน่าสนใจนะพี่จะเห็นว่าฝ้าเพดานสูงแล้วก็โซฟามันก็เป็นจั่วตามฟอร์มบ้านเลยและตรงนี้มีชั้นลอยด้วยนะฮะให้เล่านิดนึงว่าตอนดีไซน์ห้องนอนเนี่ยมีคุยกับเจ้าของยังไงบ้างทำไมถึงออกมาเป็นลักษณะนี้ก็เรื่องการใช้งานก่อนนะคะเมื่อกี้จากที่โถงบันไดมาเราก็จะเจอโถงอันเล็กๆก่อนแล้วก็แยกไปห้องน้ำได้แล้วก็เข้ามาที่ห้องนอนนี้ห้องนอนนี้คือการใช้งานก็คือเหมือนแบบเป็นยูนิตส่วนตัวอีกยูนิตนึงที่มีส่วนนั่งเล่นแล้วก็ส่วนนอนได้เราใช้การทำฝ้าเพดานที่สูงเนี่ยช่วยเรื่องที่ทำให้สเปซที่ไม่กว้างมากมันดูโปร่งโล่งสบายมากขึ้นแล้วก็พยายามแทรกส่วนสีเขียวให้ทั้งสองฝั่งมันฝั่งนี้กับฝั่งนี้หน้าหลังค่ะพอฝ้าเพดานสูงแล้วก็เพิ่มสเปซข้างบนเป็นชั้นลอยสามารถเก็บของก็ได้แล้วก็ข้างบนเราทำเป็นสกายไลท์ก็เผื่อแบบนอนดูเห็นพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะครับก็เป็นห้องนอนที่มันก็มีมุมมีความโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะบอกว่าเหมือนมันพี่ก็ไม่รู้ว่าถูกคิดมาเพื่อตอบการที่มีลูกด้วยหรือเปล่าเนี่ยเพราะมันก็ดูมีสเปซบางอย่างที่อาจจะแบบมีความสนุกสนานถ้าเกิดว่าเด็กมาได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างตรงนี้นี่เราขึ้นไปยังไงมันต้องมีบันไดซ่อนอยู่อะไรยังไงเนี่ยจริงๆตอนแรกกำลังจะมีนะครับแต่ว่าก็คิดว่ายังไม่ได้ใช้งานจริงตอนนี้ก็เลยทางเจ้าของก็เลยเหมือนว่าเบรกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยก็จะให้ช่างมาทำภายหลังนะครับคือเรื่องที่พี่แกบอกว่าคิดเรื่องที่วาดรูปหรือเปล่าเลยครับจริงๆก็คือไอเดียชั้นลอยเนี่ยมาเพิ่มตอนหลังจากที่ว่ามีครอบครัวอะไรใช่ครับก็คิดว่าน่าจะมีสเปซที่เหมือนกับว่าใช้ประโยชน์ได้เพิ่มแล้วส่วนนอนก็ไม่ได้เป็นส่วนที่ต้องการฝ้าเพดานที่สูงมากก็เลยเลือกที่จะเพิ่มตรงบริเวณนี้แล้วก็ผมเสริมส่วน walk-in closet ของเขานิดนึงครับว่าจริงๆก็เหมือนกับว่าเป็นไอเดียว่า
ไม่จำเป็นต้องเป็น walk in แยกแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนทำเป็นตู้เรียบๆที่อยู่กับส่วนนอนไปเลยเพราะว่ายังไงเนี่ยก็มีสเปซที่เป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีอยู่อีกมุมนึงอยู่แล้วเนี่ยครับเพราะด้วยพื้นที่จำกัดอย่างที่ว่าเราก็เลยเหมือนพยายามใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่าที่สุดครับอย่างเรื่องของพื้นที่เก็บของข้างบนตรงนี้นี่ก็เห็นว่ามันมีร่องแบบนี้อยู่จริงๆมันก็เป็นตู้เก็บของเหมือนกันใช่ไหมฮะใช่ครับจริงๆก็เปิดได้หมดเลยครับครับแต่อันนี้ก็คืออาจจะต้องดีไซน์บันไดเพื่อให้มันอาจจะแบบปุ๊บใช้ได้2ฝั่งอะไรแบบนี้เนาะในอนาคตจะเติมเข้ามาครับแล้วก็อยากให้ลงดีเทลห้องน้ำนิดนึงฮะเห็นว่าการดีไซน์ก็มีความน่าสนใจมันเป็นแบบ black and white อย่างนี้นะก็เป็นสไตล์ย้อนยุคเหมือนกันคล้ายๆกับการเลือกวัสดุพื้นข้างล่างแล้วก็ข้างบนด้วยที่เป็นหินขัดนะคะอันนี้ก็เป็นเลือกกระเบื้องเหมือนโบราณหน่อยเป็นแผ่นเล็กๆค่ะแล้วก็มีการทำสกายไลท์ให้แสงลงมาแล้วก็เราจะเห็นว่ามันมีผนังโค้งเนี่ยเราทำเพื่อเหมือนกับว่าเวลาแสงที่ลงมาจากสกายไลท์เราจะได้มีให้มันมาไลท์ผนังเพลนที่มันแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยค่ะครับอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตคือห้องน้ำทั้งข้างบนและข้างล่างคือประตูทางเข้าจะมีเจาะเป็นช่องกลมๆด้วยอันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่เจ้าของเขารีเควสต์มาอย่างนี้ป่ะใช่ครับเป็นไอเดียที่เหมือนกับน่าจะอยากได้ความโค้งความมนที่มันมีเรื่องราวต่อเนื่องกันเหมือนผนังโค้งเหมือนอ็อบเจกต์ที่เป็นโคมไฟเนาะข้างล่างแล้วก็มีโคมไฟพระจันทร์อันใหญ่ในห้องน้ำแล้วก็มีโคมไฟโค้งๆอย่างเงี้ยครับโอเคครับก็เดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปดูอีกจุดหนึ่งซึ่งเรามองจากตรงนี้เราก็เห็นนะครับเช่นห้องทำงานก็ถือว่ามีการดีไซน์ให้มันมีการเชื่อมโยงกันอยู่มองทะลุเห็นกันได้ครับจากห้องนอนครับตอนนี้เราเดินออกมาจริงๆมันจะเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนระเบียงเป็น outdoor แล้วนะเราก็จะมีห้องอีกหนึ่งห้องที่แยกออกมาครับอันนี้ก็คือเป็นห้องทำงานนะใช่ไหมจริงๆมันเป็นเหมือนสตูดิโออะค่ะเราตั้งใจให้แยกออกมาเป็นอีกเรือนนึงแยกออกมาเลยเห็นตั้งแต่จากแมสด้านนอกด้วยว่ามันแยกกันคือมันก็คือเป็นพื้นที่ทำงานส่วนตัวตอนนี้ยังอเนกประสงค์อยู่อาจจะไปทำงานศิลปะหรืออะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนะคะคือมันก็เลยมีความโอเพนมากกว่าเรือนตรงฝั่งโน้นเพราะว่ามันจะอยู่ในเนี้ยกันทั้งวันเลยนะคะแล้วก็มีการเชื่อมโยงมาที่ระเบียงข้างนอกด้วยเดินออกมาที่ระเบียงด้านนอกได้ค่ะอีกจุดนึงในห้องนี้ที่รู้สึกว่าน่าสนใจคือไอ้ด้านนี้ค่ะเราจะเห็นว่ามีการเจาะเป็นสกายไลท์ให้แสงลงมาด้วยนะค่ะเพราะว่าด้วยความที่ผนังฝั่งนี้เราทำเป็นผนังทึบเผื่อทำตู้ทำชั้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเพิ่มมิติให้กับผนังฝั่งนี้ด้วยการทำแสงอินไดเรกลงมาให้ไล่ผนังก็จะเห็นว่าบ้านหลังนี้ก็มีการเจาะให้มีสกายไลท์มีแสงลงมาแบบนี้หลายจุดเหมือนกันใช่ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนของระเบียงครับจะเห็นว่าดีไซน์มาค่อนข้างกว้างเลยอันนี้จริงๆมันเผื่อไว้สำหรับการรองรับฟังก์ชันอะไรไหมครับก็จริงๆมันเป็นส่วนขยายจากตัวเวิร์กช็อปห้องนี้นะครับเพื่อเป็นพื้นที่เปลี่ยนอารมณ์เนาะแล้วก็มีความต่อเนื่องพื้นภายนอกที่เป็นวัสดุไม้เทียมครับหนึ่งด้วยเรื่องคงทนเนาะการรับแดดฝนแล้วก็ตัวมันเองด้วยความที่อยากให้ดูนุ่มนวลแล้วก็ต่อเนื่องจากข้างในครับก็เลยเลือกใช้เป็นไม้เทียมครับแล้วก็ด้วยขอบของตัวดาดฟ้าระเบียงนี้เองนะครับก็พยายามจะเติมส่วนที่มันเป็นกระถางกระบะที่ปลูกต้นไม้ได้เนาะทางเจ้าของเองก็ชอบที่จะปลูกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนขอบเขตของตัวดาดฟ้ากันตกแล้วก็มองจากข้างนอกครับก็จะรู้สึกถึงความแบบนุ่มนวลไม่แข็งของตัวแมสอาคารที่เป็นตัวบ้านนะครับจากดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็อยากจะถามชายแอนสัก2ประเด็นนะครับคำถามแรกเนี่ยพี่รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่หลายๆคนเองมีโจทย์คล้ายๆนี้เลยนะคืออาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่ซื้อที่ใหญ่ๆไว้ให้แล้วก็อยากจะให้พี่น้องมาอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ว่าอยู่กันคนละหลังอะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีการจัดการทั้งเรื่องของพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวแล้วก็พื้นที่ที่เป็นส่วนรวมแล้วก็อย่างบ้านหลังนี้เองพี่ว่าขนาดมันกำลังพอดีสัก70 ตารางวา
เราเห็นหลายๆมุมที่มันมีการจัดการเรื่องของสเปซที่น่าสนใจครับอยากจะให้ชายกับแอนลองแนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดใครที่กำลังอยากจะสร้างบ้านโดยที่มีโจทย์ประมาณอย่างเงี้ยมีอะไรที่ควรจะต้องคำนึงถึงบ้างครับคิดว่าหลักๆเรื่องแรกก็คือเป็นการพูดคุยกันในระหว่างคนในบ้านนะคะรวมถึงบ้านข้างเคียงกันด้วยคนในครอบครัวว่าเรามีความต้องการอะไรบ้างเพราะว่าจริงๆการใช้งานมันจะมีหลากหลายเนาะนอกจากว่ามีหลายเจเนอเรชันมาอยู่ร่วมกันแล้วปู่ย่าตายายแล้วก็ไปถึงหลานเนี่ยบางทีมันก็มีเรื่องการทำงานสมมติแบบบางทีเดี๋ยวมี work from home หรือว่าจะเอาที่ทำงานมาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยคือการพูดคุยเรื่องเหล่านี้กันให้เคลียร์มันจะทำให้การจัดการการใช้สอยมันแบ่งได้ลงตัวมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนบางเรื่องสมมติว่าถ้าเรามีพื้นที่จำกัดเราแชร์กันได้มันก็จะเป็นประโยชน์แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองพื้นที่อย่างเช่นอย่างเนี้ยเราก็ไม่ได้ต้องทำครัวไทยใหญ่เพราะเราคิดว่าเราจะใช้บ้านหลังนู้นหรือว่าสวนบางทีสวนเราทำบ้านอยู่ใกล้ๆกันพอเราเอาสวนมันทำเป็นสวนเดียวกันมันก็ได้สวนที่ใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะคือการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเยอะๆมันจะทำให้เราใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้แต่ในขณะเดียวกันก็คือไม่ใช่ว่าเราแบบแชร์กันทุกเรื่องไปหมดอะไรนั่นนะคะคือคนเรามันต้องการ privacy ส่วนตัวด้วยเราก็เราพูดคุยกันให้ชัดเจนขอบเขตของฉันอยู่ที่ไหนอยากได้พื้นที่แบบไหนพอเราอยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขอีกคำถามก็คือพี่รู้สึกชอบสเปซในส่วนคอร์ดนะก็รู้สึกว่ามันเป็นการเชื่อมโยงภายในภายนอกที่แบบดีเลยแล้วก็ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์มีความน่าสนใจตรงนี้เลยนะครับทีนี้อยากถามว่าหลายๆคนเองก็คงอยากจะมีคอร์ดแบบนี้เรามีอะไรที่ต้องคำนึงถึงบ้างครับถ้าเกิดว่าอยากจะมีสเปซแบบนี้ที่บ้านครับพอเปิดบานกว้างๆแบบนี้ครับก็จะมีประเด็นเรื่องมุ้งลวดเนาะว่าเราสามารถหามุ้งลวดที่เป็นขนาดใหญ่อย่างนี้แล้วก็สามารถปิดเข้ามุมแบบตัวบานของเราได้ไหมครับอย่างที่เนี่ยก็คุยกับทางเจ้าของบ้านแล้วว่าจะยอมแลกการที่บานชุดนี้จะไม่มีมุงลวดไปเลยครับแล้วก็เวลาที่ใกล้ค่ำเนี่ยก็จะเลือกที่จะยอมว่าจะปิดบานเพื่อป้องกันแมลงแทนอย่างนั้นนะครับแอนคิดว่าอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ช่วยเรื่องคอร์ดเนี่ยก็คือสวนเนี่ยค่ะมันเป็นมุมที่เรามองไปแล้วมันรับกับสายตาเราแล้วก็ทำให้เรามีความลื่นลมเนาะเวลาเราออกมาที่คอร์ดเนี่ยค่ะถ้าเราอยากได้ความงามเนี่ยเราก็ต้องแลกมากับเรื่องการเมนเทนแนนซ์ด้วยคือต้องการดูแลเอาใจใส่ถึงจะมีพื้นที่ที่สวยๆแบบนี้ค่ะ